สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะนันมีเมนูหมูห่อใบเตยมาฝากค่ะเป็นเมนูที่มีกลิ่นหอมๆของใบเตยกับหมูชิ้นโตๆนะคะรับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูหมูห่อใบเตยนะคะก็จะมีใบเตยหอมค่ะเนื้อหมูหั่นเป็นชิ้นนะคะรากผักชีกระเทียมงาขาวคั่วพริกไทยเม็ดค่ะน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำมันงาและน้ำตาลทรายค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนการหมักหมูกันเลยค่ะเอาหมูใส่ลงไปค่ะอันนี้จะใช้เป็นสันนอกสันในก็ได้นะคะแต่ถ้าใช้สันในเนี่ยมันก็จะนุ่มอร่อยกว่ารากผักชีกระเทียมแล้วก็เม็ดพริกไทยที่เราโขลกเอาไว้นะคะน้ำมันหอยค่ะซีอิ๊วขาวน้ำมันงาค่ะน้ำตาลทรายและงาขาวคั่วค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะเราจะหมักหมูทิ้งเอาไว้ประมาณ20นาทีนะคะเพื่อให้ตัวซอสหรือทุกอย่างเนี่ยเข้าไปในตัวเนื้อหมูนะคะแล้วเดี๋ยวเราเอาเนื้อหมูไปห่อใบเตยกันค่ะใส่หมูลงไป1ชิ้นค่ะแล้วก็เอาด้านปลายแหลมเนี่ยนะคะสอดลงไปด้านล่างก็กลับอีกด้านหนึ่งค่ะเอาไปอันเดิมนะคะสอดไปด้านบนพลิกกลับด้านอีกทีค่ะปลายอันเดิมสอดลงไปด้านล่างค่ะแล้วก็ดึงให้แน่นค่ะเดี๋ยวนั้นจะห่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากเราหมักหมูแล้วก็มาห่อใบเตยเสร็จแล้วนะคะเราจะเอามาทอดกันค่ะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะเราจะทอดไปเรื่อยๆนะคะจนใบเตยเปลี่ยนสีนะคะแล้วก็จะตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะตอนนี้นะคะก็ได้ที่แล้วก็จะสีประมาณนี้นะคะก็ตักขึ้นได้เลยพักไว้ให้เสด็จน้ำมันนะคะเนี่ยจะทอดไปเรื่อยๆจนหมดนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะแกะออกมาแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะแล้วก็วางลงไปอาจจะทานคู่กับพวกน้ำจิ้มนะคะอาจจะเป็นซีอิ๊วดำนะคะโรยงาขาวก็ได้หรือว่าจะเป็นซอสน้ำจิ้มไก่หรือว่าซอสพริกซอสมะเขือเทศก็ได้ค่ะก็ทานเล่นได้เพลินๆนะคะสำหรับสูตรและวิธีทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ